ทุกคนเชื่อไหมครับว่ามีคนกลุ่มหนึ่งครับไม่ใช้ไฟฟ้าไม่ใช้รถยนต์แต่ว่าใช้รถม้าไม่ใช้มือถือไม่ใช้คอมพิวเตอร์ใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมที่สุดแต่พวกเขาอาศัยอยู่กลางสหรัฐอเมริกาและนี่คือเรื่องราวของชาวอาร์มิชครับเป็นกลุ่มคนที่ไม่ใช้ไฟฟ้าไม่ใช้เทคโนโลยีแต่อยู่กลางสหรัฐอเมริกาต้องบอกก่อนว่าครับคลิปวิดีโอนี้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญครับตอนแรกเราไปเพนซิลเวเนียแล้วก็ตั้งใจไปอยู่ฟาร์มแต่ว่าเห็นครอบครัวหนึ่งครับเขานั่งรถม้าแล้วก็แต่งตัวแบบย้อนยุคเธอมีรถม้าด้วยรถม้าแล้วแบบคนที่นั่งอ่ะแต่งตัวแบบย้อนยุคอ่ะตอนแรกเราก็เข้าใจว่าเขาเป็นนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ครับเขาคือชาวอาร์มิชซึ่งเมื่อยิ่งศึกษาไปเนี่ยยิ่งพบเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับว่าทำไมคนที่ใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมแบบนี้ถึงมาอยู่กลางสหรัฐอเมริกาที่เป็นประเทศแห่งทุนนิยมและนั่นแหละฮะสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือในวิดีโอนี้ครับเราจะใช้เฉพาะรูปและวิดีโอที่เห็นหน้าเนี่ยเฉพาะที่ได้รับอนุญาตแล้วเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราไปรู้จักกับชาวอาร์มิชกันครับสวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่รัฐเพนซิลเวเนียนะครับเมืองที่ชื่อว่าแลนคาสเตอร์นะครับที่นี่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเมืองนะฮะที่มีฟาร์มอะไรเงี้ยเยอะมากแต่ว่าจริงๆที่นี่มีความน่าสนใจหนึ่งอย่างนะครับที่นี่เป็นบ้านนะครับหรือถิ่นอยู่อาศัยของชาวเอมิชด้วยนะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่าชนกลุ่มน้อยก็ไม่เชิงนะเพราะว่าเขาอยู่ที่นี่เนี่ยที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีประชากรประมาณแบบ2-3 แสนคนทั่วสหรัฐคือเยอะมากครับแต่ว่าตอนเขาอพยพมาเนี่ยเขามาอยู่ที่เนี่ยที่เพนซิลเวเนียเนี่ยเป็นที่แรกนะฮะแล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่เอมิชวิลเลจนะครับเพื่อมาศึกษาข้อมูลก่อนจะไปดูชีวิตเขาจริงๆนะครับซึ่งน้องก็มาแล้วครับยังไม่ได้ซื้อนะคะแต่ว่าให้ดูก่อนว่าเอาสรุปเอาแบบไหนเอาแบบนี่ไงครับเฮาส์ทัวร์เฉยๆเมื่อกี้ซื้อมาเท่าไหร่นะครับทัวร์ละ11 เหรียญ11 เหรียญนะครับอันนี้จะเป็นการเขาเรียกว่าเฮาส์ทัวร์คือเราจะเข้ามาดูในบ้านเขาจริงๆก่อนเขาพามาดูครัวของจริงนะครับเมื่อกี้เขาก็จะเล่าเรื่องให้ฟังนะครับว่าแบบชีวิตของชาวเอมิชเนี่ยแบบวัฒนธรรมเริ่มต้นยังไงคือเขาไม่มีการใช้ไฟฟ้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นพวกวัตถุดิบใหม่ๆเขาจะไม่ได้ใช้กันแต่ว่าก็จะมีบางอย่างที่เอามาใช้นี่ฮะเครื่องซักผ้าอันนี้คือน่าจะเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วปะใหม่แล้วอันนี้ใหม่อันนี้ล่าสุดที่เขาใช้อยู่อันนี้คือสมัยก่อนที่เขาอันนี้คือสมัยก่อนนะครับที่เขาใช้กันแล้วก็นี่ฮะโอ้โหเป็นแบบเป็นหม้อต้มเป็นอะไรไปเลยนะโอเคครับก็เดี๋ยวจะสรุปใจความคร่าวๆให้ฟังนะคือต้องบอกก่อนว่าชาวเอมิชเนี่ยก็จริงๆเป็นชนกลุ่มหนึ่งนะครับที่อพยพมาถ้านับตั้งแต่สมัยก่อนที่ผมอ่านประวัติมาจริงๆเนี่ยก็คือว่าเขาก็อยู่นี่แหละในประเทศแบบสวิตเซอร์แลนด์หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ศาสนาคริสต์เนี่ยมีการบอกว่าเขาเหมือนกลุ่มเขาเนี่ยถูกกดขี่คือเหมือนประมาณว่าเขาว่ามีนิกายของตัวเองคือแยกออกมาเขาเรียกว่านิกายที่มีชื่อว่าอนาเบปติสปกติเนี่ยคริสต์เขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรศีลจุบใช่ไหมต้องสินจุ่มลงไปในน้ำแต่เขามีความเชื่อว่าเด็กอ่ะไม่มีวุฒิภาวะในการตัดสินใจเองได้เขาเลยเชื่อในแบบศีลจุ่มของผู้ใหญ่คือเบปไทป์แบบผู้ใหญ่คือเชื่อแบบนั้นแล้วหลังจากเวลาผ่านไปนะครับก็มีคนเชื่อแบบนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆเขาก็เลยโดนศาสนาคริสต์นิกายอื่นคาทอลิกโปรเตสแตนต์เนี่ยก็คือในการตามล่าก็คือเอาง่ายคือโดนฆ่าเลยนะโดนฆ่าเขาก็เลยอพยพย้ายถิ่นฐานกระจายไปทั่วยุโรปครับไปอยู่เยอรมันบ้างอะไรบ้างเงี้ยจนสุดท้ายครับเขาก็อพยพถิ่นฐานส่วนหนึ่งมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็มาลงหลักปักฐานที่เพนซิลเวเนียเนี่ยคือรัฐแรกนะครับแปลว่าถ้าอยากดูเอมิชแบบดั้งเดิมเก่าแก่ที่สุดในอเมริกาก็คือที่เพนซิลเวเนียแต่เขาบอกว่ารัฐอื่นเนี่ยมีอาศัยอยู่เยอะกว่าเช่นโอไฮโออะไรพวกนี้อินเดียนาอันนี้จะมีชาวเอมิชอยู่เยอะกว่านะครับความโดดเด่นของเขาก็คือชาวเอมิชเนี่ยแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆเขาเรียกว่ากลุ่ม Old Order กับ New Order จริงๆแล้ว Order เนี่ยเวลา All 1ก็คือเป็นภาษาเยอรมันออกเสียงแบบเยอรมันแต่เป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น Order นะวิธีการคิดง่ายๆคือ Order เนี่ยก็จะไม่เชื่อเรื่องเทคโนโลยีเขาก็จะแบบไม่ใช้ไฟฟ้าการเดินทางของเขาก็จะใช้รถม้าอย่างเดียวคือเขาจะไม่ใช้ไฟฟ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีทีวีไม่มีโทรทัศน์มือถือก็ไม่ใช้เขาจะพยายามแยกจากโลกภายนอกให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ความเจ๋งวันนั้นก็คือว่าชาวเอมิชเนี่ยเขาไม่เกณฑ์อาหารไม่มีประกันสังคมแต่ถ้ากลุ่ม New Orderเนี่ยก็จะเริ่มมีการปรับตัวเริ่มมีใช้ไฟฟ้าในบ้านบ้างเขาก็จะรับวัฒนธรรมบางส่วนก็ยังรักษาไว้บางส่วนก็เปลี่ยนนะคะแต่จริงๆไม่ใช่ว่าชาวเอมิชเนี่ยเขาไม่ยอมขึ้นรถไฟหรือเครื่องบินนะเขาจะขึ้นบ้างในกรณีต้องไปต่างเมืองมีธุระอะไรจริงๆนะฮะ
แล้วก็ชาวเอมิชเนี่ยคือเขานับถือศาสนาคริสต์ใช่ไหมนิกายอนาเบปติสมันจะมีความเจ๋งอย่างหนึ่งคือเขาไม่มีโบสถ์ของตัวเองนะครับไม่มีโบสถ์ไม่มีวัดแต่ว่าเวลาเราฟังชาวเอมิชเนี่ยเขาจะอยู่เขาเรียกว่าอยู่กันเป็นโบสถ์ของตัวเองโบสถ์ของเขาเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบกลุ่มจะมีโบสถ์นึงเนี่ยจะมีประมาณ 20-30 ครอบครัวได้ซึ่ง 20-30 ครอบครัวเนี้ยหมายความว่าเวลาเขาจะทำพิธีทางศาสนาเนี่ยเขาจะไปบ้านใครสักคนหนึ่งใช่แล้วก็จัดตรงสวนแล้วก็มีบาทหลวงก็คือหมายความว่าคนที่อยู่ในโบสถ์เดียวกันเนี่ยก็จะมีใช้บาทหลวงคนเดียวกันมีศาสตราจารย์คนเดียวกันเขาเรียกว่าอยู่ในกลุ่มโบสถ์เดียวกันแปลว่าอารมณ์ประมาณว่าแบบเหมือนมี 20-30 ครอบครัวแยกเป็นหมู่บ้านนึงอะไรอย่างเงี้ยฟิลนั้นซึ่งเขามีกฎด้วยนะว่าคนจะแต่งงานกันได้เนี่ยต้องเป็นคนที่มาจากกลุ่มโบสถ์เดียวกันเท่านั้นคือนอกจากจะไม่แต่งงานอยู่กินกับคนนอกแล้วนะครับก็คือจะต้องแต่งงานกันในโบสถ์เดียวกันด้วยอันนี้คือข้อมูลที่ศึกษามาเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นความเจ๋งที่แบบเฮ้ยเขาทำขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเขาเย็บชุดเองด้วยนะใช่แล้วก็ส่วนแบบพวกเสื้อผ้าเงี้ยครับเขาก็จะพยายามใส่สีที่เป็นแบบธรรมชาติคือชาวเอมิชเนี่ยนอกจากเรื่องชุดแล้วเนี่ยอย่างผู้ชายผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงก็จะไม่แต่งหน้าแล้วก็ถ้าแบบว่ากลุ่มแบบอนุรักษ์จริงๆเนี่ยนะเขาจะไม่ตัดผมด้วยแล้วเขาจะใช้วิธีการรวบผมเวลาออกไปข้างนอกครับแล้วต้องเอามีที่คุมผมคุมไว้ส่วนผู้ชายเนี่ยครับก็จะไม่โกนหนวดโกนเขาก็จะไว้เคราไปเลยอันนี้คือกลุ่มที่แบบว่าเคร่งนะก็จะเป็นแบบนั้นแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีเรื่องอีกว่าชาวเอมิชเนี่ยเขาจะมีความเชื่อว่ามีลูกมากๆยิ่งดีเพราะฉะนั้น1ครอบครัวเนี่ยเขาจะไม่คุมกำเนิดครับเขาจะมีลูกเรื่อยๆก็เลยกลายเป็นว่าจากชาวเอมิชที่อพยพมาตอนแรกไม่กี่คนเนี่ยก็เลยขยายจำนวนคนแบบเพิ่มเป็น 2-3 แสนคนในระยะเวลาที่รวดเร็วแล้วก็ที่สำคัญเลยคือชาวเอมิชเนี่ยเขาจะเรียนหนังสือกันถึงแค่เกรด 8ตีง่ายๆก็คือประมาณม.2 ของประเทศไทยหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะศึกษาไปปรึกษาที่บ้านแล้วจะเริ่มศึกษาวิชาชีพกับครอบครัวกับอะไรอย่างเงี้ยทำฟาร์มทำไร่ทำนาทำสวนทำงานหัตถกรรมงานช่างอะไรก็แล้วแต่นะฮะและหลังจากนั้นเนี่ยเมื่ออายุครบ16 ปีครับชาวเอมิชเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้ออกไปใช้ชีวิตไปลองใช้ชีวิตได้สุดเหวี่ยงเลยแต่เมื่อกลับมาหมู่บ้านครับเขาจะต้องเลือกนะฮะว่าเขาจะเป็นชาวเอมิชต่อไปหรือเลือกที่จะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกคือเลิกเป็นชาวซึ่งเขาบอกว่าคนที่เลือกออกไปเนี่ยจะไม่สามารถกลับเข้ามาได้อีกตัดขาดได้เลยเหมือนพ่อแม่ตัดขาดลูกใช่แต่ว่าประเด็นคืออะไรรู้ไหมคือความเชื่อของเขาอะใครก็ตามที่ออกจากเอมิชไปเนี่ยก็คือจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์จะไม่ได้เจอพระเจ้านั่นคือความเชื่อของเขาเพราะนั้นก็เลยมีคนที่ออกไปจริงๆอะแค่ประมาณ 10-25% ซึ่งที่เหลือเนี่ยเขาก็เลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปถามชาวเอมิชนะครับว่าเขารู้สึกยังไงกับชีวิตแบบนี้ส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าเขาก็มีความสุขดีคือผมไปดูรายการนึงเนี่ยของพื้นที่ชีวิตเนี่ยเขาก็เล่าเรื่องว่าไปสัมภาษณ์ผู้หญิงคนหนึ่งครับซึ่งชื่ออะไรเดี๋ยวผมขึ้นให้ครับคนนี้เป็นเจ้าของแอนตี้แอนเนี่ยเป็นชาวเอมิชนะครับแล้วเขาบอกว่าเธอเนี่ยได้ออกไปเห็นโลกข้างนอกภายแรกขึ้นเครื่องบินครั้งแรกแล้วเธอก็ตกใจมากหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็เลยเลือกที่จะออกจากการเป็นเอมิชแล้วก็ไปทำธุรกิจเพราะว่าเธอมองว่าแบบวิถีของเอมิชทำให้เธอรู้สึกอึดอัดอันนี้ความรู้สึกของ1คนนะแต่นั่นแหละเขาก็เลยเลือกออกไปเรื่องของโบสถ์เหตุผลที่เขาไม่มีโบสถ์นะครับเขาจะไม่สร้างรูปปั้นตัวแทนพระเจ้าหรืออะไรทั้งสิ้นเลยเพราะเขาเชื่อว่ามันเป็นการใช้ทรัพยากรของโลกชาวเอมิชเชื่อในเรื่องของการที่ใช้ทรัพยากรของโลกให้น้อยที่สุดนะครับเขามีความสุขในแบบนี้ของเขาได้เพราะนั้นเขาก็เลยแบบใช้ชีวิตอยู่แบบดั้งเดิมของเราก็ทำไมเขาถามว่าเขาเหมือนเขาเขียนว่าทำไมชาวเอมิชจะต้องเลี้ยงพีคอกก็คือนกยูงนะคะเหตุผลคือพีคอกมันเสียงดังเหมือนหมาก็คือง่ายครับชาวเอมิชเลี้ยงนกยูงแทนหมาใช่เพราะว่าเมื่อกี้เสียงดังจริงเจ๋งว่ะฉันเพิ่งรู้เพราะเวลาเห็นอะไรมันร้องเลยอะเนี่ยแหละครับเข้าบ้าน Watch Dog จะบอกทุกคนว่าตอนนี้เราอยู่ที่ Amish Village นะครับซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่สถานที่อยู่จริงและเมื่อก่อนอาจจะเคยเป็นสถานที่อยู่จริงๆของชาว Amish นะครับแต่ว่าตอนนี้เขาก็แยกย้ายไปอยู่ตามชุมชนหมู่บ้านซึ่งเดี๋ยวเราจะขับไปตรงนั้นด้วยอันนี้คือรถม้าครับซึ่งวันก่อนเราก็เพิ่งเจอไปคือเขาก็ปรับให้เข้ายุคสมัยนะคือรถม้าเขาก็มีไฟท้ายนึกออกปะมีไฟท้ายมีไฟเลี้ยวอย่างเงี้ยเพื่อให้รถเห็นเนี่ยเขาบอกว่าชาวเอมิชเนี่ยคือเนื่องจากที่เขาแบบไม่มีการแบบสร้างรูปปั้นหรืออะไรแบบแทนพระเจ้าอะไรเงี้ยเขาก็เลยมีความเชื่อว่าเขาจะไม่ถ่ายรูปเพราะว่าการมีรูปเนี่ยมันคืออะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจว่ามันไม่ดีกับตัวพวกเขายังไงนะฮะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าชาวเอมิชปัจจุบันเนี่ยก็อารมณ์รวยขึ้นเยอะก็เลยกลายเป็นว่าปัจจุบันเหมือนกับว่าการที่ถ่ายรูปแบบเก๊กหน้ากล้องอ่ะเหมือนโพสเพื่อถ่ายเป็นเรื่องน่าละอายแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการถ่ายแบบระยะไกลหรือเห็นหน้าไม่ชัดหรือเป็นการแคนดิดสามารถทำได้หรือบางครั้งโพสถ่ายรูปเนี่ยคนรุ่นใหม่ๆเขาก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วนะก็จะมีอย่างนั้นยกเว้นแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มเขาเรียกว่า old order จริงๆเนี่ยเขาก็จะซีเรียสเรื่องการถ่ายรูปเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นรูปตามอินเทอร์เน็ตที่เป็นรูปภาพของชาวเอมิชเนี่ยคือจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วหรือเขาจะวิธีการถ่ายแคนดิดเอาแบบถ่ายเหมือนแบบไม่ตั้งใจแบบถ่ายตอนเผลออะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ผิด
อันนี้ก็คือเป็นโรงเรียนน่าจะเคยใช้จริงๆนะฮะซึ่งต้องบอกก่อนว่าโรงเรียนของชาวเอมิชเนี่ยเขาเป็นคือเหมือนกับว่าเขาจะไม่มีแบ่งกับเขาเรียกว่าอะไรนะแบ่งชั้นแบ่งอะไรก็คือครูคนเดียวอะสอนรวมๆกันหมดเลยก็คือใน1โบสถ์นะฮะเขาก็จะมาเรียนด้วยกันเนี่ยก็จะมีครู1คนนะครับแล้วก็สอนวิชาพื้นฐานทั้งหมดที่ต้องรู้แล้วทุกคนก็จะมาเรียนรวมกันนะครับจนถึงเรียนแค่8ปีคือเรื่องนี้มันก็เลยทำให้มีปัญหาบ้างเขาบอกว่าชาวเอมิชบางคนเนี่ยด้วยความที่เรียนไม่สูงเนี่ยเขาก็กลายเป็นว่าบางคนอ่านหนังสือไม่ได้เขียนหนังสือไม่ได้ก็มีซึ่งภาษาที่เขาใช้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นภาษาเยอรมันนะครับแต่เป็นเยอรมันที่แบบมีความแบบดัดแปลงมาบ้างแล้วอ่ะเป็นเยอรมันเขาเรียกว่าเยอรมันที่มีการผิดเพี้ยนมาตามกาลเวลาแต่เขาบอกว่าหลายๆคนก็พูดภาษาอังกฤษได้เป็นปกติเขาบอกว่าชาวเอมิชเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเขาให้ความสำคัญกับ3อย่าง3 F นะครับ1 Faith ศรัทธาในศาสนานะครับศาสนาคริสต์นิกายของเขานะครับ2คือ Family คือครอบครัว3คือ Friend เพราะนั้นเขาได้เป็นกลุ่มคนที่แบบว่าอยู่รวมกันด้วยศรัทธาแล้วก็เป็นครอบครัวเป็นเพื่อนอันนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นของเขาหน้าตาประมาณนี้นี่คือ Blacksmith Shop ก็คือเป็นร้านช่างอ่ะร้านช่างเขาก็จะมาแบบตีเหล็กทำเกวียนทำอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับใช้นั่งรถม้าหรือว่าการเกษตรคือเขาใช้อย่างนี้กันเลยปัจจุบันเขาก็เหมือนยังใช้กันอยู่ในหลายๆครอบครัวครับก็คือเขายังคงดำรงทุกอย่างไว้เหมือนเมื่อหลาย100 ปีก่อนเป๊ะก็คือโอท็อปของเขาเนี่ยเขาจะทำเป็นพัมคินบัตเตอร์แอปเปิลบัตเตอร์อะไรเงี้ยที่เขาทำขายมีราสเบอร์รี่เกรปเจลลี่นะครับเขาเขียนเลยว่าเอมิชเมดอันนี้คืออะไรเหมือนเป็นผักรวมดองอ่ะอันนี้นะฮะเป็นมิสซิสมิลเลอร์เฟรเบตนูโดลนี่คือนูโดลเส้นก๋วยเตี๋ยวของเขานะครับมีแบบหลายรสชาติมีกาลิกมีเวจิเทเบิลมิกซ์เส้นมะเขือเทศโทเมโตบาซิลคิดดูดิเป็นแบบสีส้มๆเขาก็มาทำเป็นเส้นเอามาขายด้วยซื้ออะไรเธอซื้ออะไรมากนานไหนของเขาทำเลยนะเป็นนี่ครับตอนแรกมีคาราเมลแต่ว่าคาราเมลจะอ้วนไปป๊อปคอร์นเอมิชนะครับนี่ครับเด็กๆชาวเอมิชนะครับเขาจะแต่งตัวอย่างนี้เนี่ยคือชุดของเขาแล้วคือเขาใส่อย่างนี้จริงๆเลยนะในเมืองแล้วก็อันนี้ผู้หญิงจะต้องใส่หมวกขาวเนี่ยก่อนออกจากบ้านเนี่ยครับผู้ชายก็จะใส่หมวกเนี่ยเหมือนย้อนยุคคือเท่มากนะเมื่อวานเราเจอหลายครอบครัวเลยผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังเขาบอกว่าของเล่นเด็กชาวเอมิชนะครับด้วยความที่เขาแบบว่าเล่นแบบไม่ให้มีการถ่ายรูปเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่เขารู้ความเชื่อทุกตาเด็กจะไม่มีหน้าตาแต่เขาก็จะมีความแบบบางคนเอากระดุมมาติดเป็นตาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกถือว่าก็ยังถือว่าผิดหลักอยู่ดีหมวกผู้หญิงเนี่ยเวลาออกนอกบ้านเขาก็จะใส่อันนี้กันคุณก็จะถ่ายเป็นเอมิชเกิร์ลแล้วสำหรับใครอยากแต่งเป็นชาวเอมิชเขามีขายนะครับนี่คือหมวกผู้ชายนะครับเขาจะใส่หมวกนี้กันเนี่ยนี่คือหมวกชาวเอมิชแล้วถ้าเกิดไปตามร้านอ่ะผมเชื่อแล้วว่าไอ้นกยูงเนี่ยมันเฝ้าบ้านได้จริงๆมันร้องแง้วแง้วดังมากส่วนรถม้าเนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรนะบักกี้ใช่ไหมบักกี้นะฮะไอ้เจ้าม้าเหล่านี้ก็จะเป็นรถบักกี้ใช่ไหมม้าแล้วแบบเดินเข้ามาข้างในเจอไก่อยู่ตามเส้นทางคืออะไรครับเนี่ยนี่ครับเขาก็จะเลี้ยงลานะครับเปปเปอร์คอร์นเนี่ยนะฮะที่เขาเลี้ยงอยู่ข้างในเนาะมีน้องลาเนี่ยบับบ้าแอนด์ดองกี้ไฮบับบ้าแอนด์ดองกี้ดองกี้บองกี้มาหาเหรอแล้วก็ฝั่งนี้ครับก็เลี้ยงน่าจะเป็นเป็ดไฮมาหาอะไรโอ๊ยไม่มีอาหารไม่มีโอเคครับใครอยากรู้เรื่องราวของชาวเอมิชนะครับก็สามารถมาที่นี่ก่อนได้นะครับนี่คือเอมิชวิลเลจนะครับตรงนี้ก็เป็นบ้านที่มีตั้งแต่ปี1840ถ้าถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ประมาณเกือบ200 ปีแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็ทำมาเป็นเหมือนสถานที่ไว้ศึกษา
ชีวิตของพวกเขานะครับแบบออริจินอลจริงๆเดี๋ยวเราจะไปดูที่เขาอยู่กันจริงๆเลยไปดูวิถีชีวิตกันว่าชาวเอมิชมีอะไรที่น่าสนใจบ้างถ้าพร้อมแล้ว let's go ครับ Never could explain that look. If I could, I would write a book. You know I would. โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะไปกันที่หมู่บ้านแกปนะครับซึ่งอยู่ในเมืองของแลนแคสเตอร์เหมือนกันเดี๋ยวที่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่อยู่อาศัยที่มีชาวเอมิชอยู่เยอะมากนะครับเดี๋ยวจะไปดูว่าเขาอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ความเจริญของเมืองแต่ยังคงวิถีดั้งเดิมไว้ได้ยังไงนะไปดูกันด้านข้างเนี่ยก็เป็นน่าจะเป็นแบบหมู่บ้านนะเริ่มเป็นบ้านชาวเอมิชแล้วจะอยู่ค่อนข้างห่างไกลชุมชนออกมาหน่อยนึงนะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นทุ่งหญ้าทำเกษตรนะครับเป็นพื้นที่กว้างๆแล้วก็จะใช้รถม้านะมันเป็นวิถีชีวิตที่เขาแบบเขาโอเคกับแบบเนี้ยเพียงเท่านี้เลยอะไรเงี้ยทุกคนก็จะเห็นนะครับบ้านก็จะเป็นบ้านแบบเนี้ยเล็กๆน่ารักแล้วก็มีรถม้าเนาะเขาจะตากผ้าไว้นอกบ้านเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งบ้านเขาจะค่อนข้างกลมกลืนไปกับธรรมชาตินะครับชุดเสื้อผ้าที่เขาใส่ต้นไม้ที่เขาปลูกนะครับพืชผักทั้งหมดThis one is a sweet beer right That's a sweet beer sweet beer อ๋ออันนี้คือเด็กๆนะฮะเขาจะใส่เนี่ยชุดประมาณอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะแล้วก็ตัวจะไล่เลี่ยกันเพราะว่าเขาน่าจะเป็นพี่น้องกันแล้วก็เพราะว่าเขานิยมมีลูกเยอะนะเขาจะเกิดไล่เลี่ยกันเลยข้างในก็จะเป็นฟาร์มเป็นอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าสวีทเบียร์นะครับของชาวเอมิชที่เขาทำเขาบอกว่าทำมาจากอะไรนะเป็นคาร์บอเนตก็เหมือนอัดแก๊สอะคล้ายๆโค้ก แต่เดาว่าเป็นเหมือนรูทเบียร์บ้านเราเคยกินรูทเบียร์ป่ะคะเคยครับก็คือโฮมเมดรูทเบียร์อุ้ยนั่นเด็กๆเต็มเลยโอเคฮะเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้เราไปซื้อของก็เนี่ยตรงนี้ก็เป็นบ้านชาวเอมิชเลยแล้วเขาก็มีแบบว่าขายของพวกแบบผลิตผลแบบมีรูทเบียร์มีน้ำผึ้งมีสวีทคอร์นนะครับแล้วก็พวกแบบว่าเชอร์รี่อะไรเงี้ยเขาก็เป็นโมเดลเขาเอามาขายที่นี่กันก็เดี๋ยวนี่แหละเราคงไม่ได้เข้าไปในหมู่บ้านเขาหรืออะไรถ้ามีโอกาสก็อยากเข้ามาศึกษานะครับแต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มคนนะครับที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นวิถีชีวิตที่แบบตรงข้ามกันมากๆคือตรงข้ามในขณะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศแห่งทุนนิยมนะครับแต่ว่าชาวเอมิชเนี่ยกับใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายนะครับไม่ฟุ้งเฟ้อไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ตัดขาดจากโลกภายนอกเท่าที่ทำได้นะครับซึ่งก็อย่างที่บอกไปมีทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่เนาะรุ่นเก่านี่คือตัดขาด 100% ไฟฟ้าไม่ใช้แต่รถม้าแต่รุ่นใหม่ครับก็จะยังมีแบบว่าใช้เครื่องไฟฟ้าบ้างอุปกรณ์ทันสมัยบ้างรู้สึกว่าส่วนใหญ่เขาก็จะไม่มีทีวีอินเทอร์เน็ตนะเขาก็จะไม่ใช่2สิ่งนี้นะครับใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะครับแล้วก็นับถือศาสนาคริสต์ในนิกายของเขาในความเชื่อของเขานะและนี่ก็คือชาวเอมิชนี่เองนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กำลังใจเราด้วยการคอมเมนต์นะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ